ครับจะทำไหนครับขึ้นเครื่องบินเราจะพาเครื่องบินไปไหนเนี่ยป๊าเดินไปก่อนเลยเขาจะไปไหนนะจะไปทะเลไปทะเลเร็วมาสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับหันมาเร็วลูกลูกครับสวัสดีครับเขาจะไปไหนนะครับสิคะสวัสดีครับก่อนคุณสวัสดีครับ คุณทัพจะมาทำไรครับจะทำไหนครับ ขึ้นเครื่องบินเราจะพาเครื่องบินไปไหนเนี่ยป๊าเดินไปก่อนเลยสวัสดีครับมาถึงสุวรรณภูมิแล้วโอเคกำลังไปรอรับกระเป๋านี่ครับจะหากระเป๋าตัวเองเจอไหมนะขอเพลงเจอเปล่าเจอไหมไม่เจอหรอทำไงดีอ่ะเลยอยู่ตรงนี้รอเราอยู่ตรงนี้รอกระเป๋านะคอยู่รับตรงนี้รอกระเป๋าถ้าจะหากระเป๋าตัวเองเจอไหมเจอหรอแล้วใครจะเป็นคนยกกระเป๋าล่ะเฮ้ยกระเป๋าคุณทัพอยู่ไหนงานเลยนี่เจอกระเป๋าอะไรดูสาวจะมาเฮ้ยใช่เหรอกระเป๋ารูปไดโนเสาร์เหรอมาแล้วเรารออยู่ตรงนี้ให้ป๊าไปยกนะครับมาแล้วนี่ไงไปได้กระเป๋าแล้วไปไหนต่อเข็นไปเลยเด็กเข็นกระเป๋าครับลูกครับไปครับหาทางออกครับนั่งบนกระเป๋าไหมนู่นทางออกอยู่ตรงนู้นลุงบิ๊กอยู่ไหนรอล่ะวิ่ง5 นาทีจะถึง